เอาทีได้ทีชอบคิดครับที คุณชาคิดครับครับผมและตอนนี้นะครับผมเชฟแทนเชฟตีนะครับผมแล้วก็เชฟโอนะครับผมกำลังนั่งทำหั่นปลาหมึกอยู่นะครับผมในเมนูที่ชื่อว่าหมึกเจ้าพญาแหละครับนึกชื่อเมนูไม่ออกเลยเนี่ยมีเล็กนานเลยนะทำแบบโซโลชั่นเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยกูหมุนให้หมุนก่อนที่มีพื้นที่สัตว์ โปรโมชั่น หมุนเนี่ยหมุนเนี่ยหมุนไปด้วยหมุนตามมึงเนี่ย ไม่แต่เพราะว่าลมมันก็แรงอยู่ กูทำอะไรอยู่วะเนี่ยแค่จะบอกว่าโอ้โหนี่ครับ เฮ้ย มองใหม่ กูวางเนี่ยอะไร